วัสดีครับผมนุชิตไทยคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีแนะนำตัวเครื่องดูดฝุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับของเราเป็นตัวที่ดูดได้ทั้งเปียกและแห้งนะครับแล้วก็มีสวิตช์ที่เป็นสวิตช์อัตโนมัติออโต้นะครับคือใช้ร่วมกับเนี่ยนะครับเครื่องมือไปพร้อมกันได้เลยนะครับส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เรานำเข้าเองเหมือนกันแต่เป็นตัว50ลิตรแล้วก็มีท่อ4นิ้วแต่ตัวนี้ท่อจะเล็กลงหน่อยนะครับเพราะว่าตัวนี้อาจจะถูกบีบมาให้เป็นเครื่องมือที่เป็น power tool นะครับส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูครับส่วนเรื่องราคาตัวนี้ 3,950 รวมส่งนะครับมาหน้าร้านก็ 3,700 นะครับตัวนี้ผมรับประกันให้1ปีเลยนะครับเดี๋ยวไปดูงานครับงานดีมากๆครับผมครับเปิดมาก็อันนี้ก็จะเป็นแมนนวลนะครับแมนนวลก็คงไม่มีอะไรมากนะตรงนี้แมนนวลนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ท่อนะครับแล้วตัวก็นะครับตัวนี้ก็จะเป็นถังก็จะเป็นชุบโครเมียมนะครับตัวนี้ก็แข็งแรงดีนะครับตัวนี้ดูแลข้างในนะครับตัวนี้นะครับก็ถอดเปลี่ยนซักได้นะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นชุดล้อนะครับอันนี้ก็เป็นหัวดูดหัวที่เป็นลักษณะการดูดฝุ่นเนี่ยครับนี่ก็มือจับนะครับอันนี้ก็เป็นหัวอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูหัวนี่หัวตัวนี้ก็มีแบบพลิกเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นถุงสำหรับเก็บฝุ่นนะครับเป็นถุงกระดาษนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์สำหรับกรองกรณีดูดน้ำนะครับอันนี้เป็นคุมฟองน้ำนะครับส่วนตรงนี้ท่อนะครับท่อเป็นท่อนิ้วครึ่งยาวอันนี้ยาว3.50 เมตรเลยนะครับตัวนี้ท่อนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเป็นถังตรงนี้ก็เป็นโลหะนะครับก็แข็งแรงดีครับชุบโครเมียมนะครับครับสำหรับถุงกระดาษตัวนี้สำหรับฝุ่นแห้งนะครับแต่ถ้าจะใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยท่านก็ใช้ถอดออกมาแล้วก็ใช้ถังเปล่าเรานี่แหละครับแล้วเวลานั่นก็เททิ้งเอาเลยครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นถุงผ้านะครับเขาก็หุ้มตัวฟิลเตอร์มาอีกทีนะครับอันนี้ก็ถอดไปซักล้างได้นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นตัวกรองฟิลเตอร์สำหรับตัวนี้เขาจะบอกมานะครับถ้าเป็นตัวกรองตัวนี้เป็น dry vacuum ก็คือดูดแห้งและตัวนี้เขาจะมีตัวเป็นฟองน้ำสำหรับดูดเปียกนะครับตรงนี้นะครับอันนี้เป็นดูดแห้งนะครับถ้าเป็นดูดเปียกก็คือฟองน้ำก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับที่ติดมาก็สามารถถอดได้ตอนถอดแล้วก็หมุนนะครับหมุนออกแล้วก็ดึงตัวฝานี้ออกนะครับเนี่ยนะฮะพอถอดออกมาฟิลเตอร์ก็ถอดออกมาได้นะครับอันนี้จะถอดออกมาเป่าก็ได้นะครับตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะเหลือเป็นอย่างนี้ถ้าจะดูดน้ำนะครับเขาก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับสูบเข้าไปนี่คือการดูดน้ำนะครับแต่ถ้าปกติดูดเราก็ใช้ตัวกรองนะครับใส่กลับเข้าไปนะครับก็ตัวนี้นะครับแล้วก็หมุนล็อกอย่างเงี้ยครับสำหรับตัวประกอบล้อก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ไขเสียบอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาจะมีน็อตมาให้นี่ฮะไขเขาด้านล่างนะครับให้ครบ4มุมเลยนะครับครับเวลาประกอบก็ใส่เข้าไปให้ตรงหัวนะครับตรงนี้แค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วก็ประกอบตรงมือจับหูหิ้วนี้เข้าไปนะครับครับสำหรับเจม่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มีความจุ30ลิตรนะครับแล้วก็กำลังไฟนั้น 1,500 วัตต์นะครับทุกตัวจะมี serial number ให้ทุกตัวนะครับนี่มาในงานที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับตัวนี้ผมรับประกันให้1ปีเลยนะครับสำหรับมอเตอร์นะครับส่วนชิ้นส่วนอะไรต่างๆก็6เดือนนะครับพอประกอบเสร็จก็จะเป็นล้อแบบนี้เคลื่อนที่ง่ายนะครับตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กใช้กันดูนะครับตัวสายไฟนี้ก็ให้มายาวถึงตรงนี้4 เมตรเลยนะครับตรงนี้การใช้งานนะครับตรงนี้สวิตช์ถ้าอยู่ตรงกลางตรงนี้คือปิดแต่ถ้ากดตรงนี้ก็คือสวิตช์แบบแมนนวลคือเปิดใช้ปกติแต่ถ้าสวิตช์ด้านนี้นะครับเป็นสวิตช์แบบออโต้คือเดี๋ยวเราใช้คู่กับเครื่องมือของเราเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานตัวสวิตช์ออโต้แต่เดี๋ยวเราไปใช้แมนนวลกันดูนะครับนะครับนี่แหละครับ
เดี๋ยวตัวหัวดูดเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ตัวนี้มานะครับเป็นลักษณะแกนแล้วก็ต่อใช้นะครับอันนี้คือใช้กับดูดกรณีเราเลิกใช้งานก็ได้นะครับบางทีเราเลิกใช้งานเราอยากจะดูดฝุ่นเก็บนะครับเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้ครับเป็นลักษณะการดูดกับพื้นนะครับตัวนี้ฮะแล้วตัวนี้ฝุ่นก็จะวิ่งเข้าแล้วเราก็เก็บเรียบไปกับพื้นแล้วตัวนี้นะครับสามารถเอาตัวครอบหรือว่าหัวดูดนะครับตัวนี้เป็นจริงๆดูดเปียกถ้ามากกว่าก็ได้ครับเนี่ยฮะเขาจะมีผ้ายางยางนะครับเห็นไหมแล้วตัวน้ำก็จะวิ่งเข้ามาในนี้นะครับนี่ก็จะเป็นดูดตามซอกนะครับเนี่ยฮะใส่เข้าไปนะครับเอาละครับแล้วก็ดูดไปนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่นะครับก็ง่ายดีนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็สะดวกนะครับมีหลายหัวให้เลือกนะครับหัวที่ให้มาก็จะเป็นหัวแบบนี้ด้วยนะครับเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็ใช้แบบสมมุติเราจะดูดในพื้นที่ที่เราต้องการให้ตัวหรือเข้าไปประชิดนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเข้าไปประชิดมุมหรือว่าดูดนะครับตามเครื่องตามซอกแบบที่ฝุ่นเห็นไหมตัวนี้เป็นการปัดฝุ่นไปด้วยแล้วก็ดูดนะครับเนี่ยฮะก็เห็นไหมครับใหม่เลยนะครับครับสำหรับแรงดูดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองจี้ใกล้ๆให้ดูนะครับจริงๆเขาจะมีตัวเป่าด้วยนะครับแล้วตรงนี้เป็นตัวดูดนะครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวดูดออกมานะครับถอดนี้ก็หมุนแล้วดึงออกนะครับแล้วก็มาใส่ด้านนี้นะฮะที่เป็นลูกศรเห็นไหมครับลูกศรนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็บิดนะครับอย่างนี้เป็นการล็อกนะครับอย่างเงี้ยเป็นตัวเป่าทีนี้พอเป่าเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ตัวหัวแหลมๆนี่มานะครับก็เนี่ยนะครับดันเข้าไปแล้วก็จะเป่าทีนี้อย่างเช่นกรณีนี้เดี๋ยวผมจะเป่าในจุดที่ซอกมุมนะครับลองดูนะครับนะฮะเนี่ยจะเป่าก็ได้ครับนะครับกระดิ่งก็ใช้ได้อยู่ครับนี่คือการเป่าครับเมื่อกี้ผมก็ดูดฝุ่นออกมาแล้วนี่เราจะทิ้งบ้างเงี้ยครับก็ทิ้งครับทีนี้ถ้าเราจะถอดตัวฟิลเตอร์ออกเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับนี่เราจะใส่สมมุติเราจะดูดน้ำนะครับจริงๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าดูดน้ำไปใช้ตัวฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าแต่อันนี้คือที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นฟองน้ำอย่างเงี้ยนะครับครับทีนี้เราจะมาลองดูดน้ำกันบ้างอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของแม่บ้านแล้วพ่อบ้านหลายท่านนะครับแม่บ้านจะบ่นเรื่องซื้อเครื่องมือคราวนี้แหละครับเราดึงแม่บ้านมาเป็นพวกเราได้แล้วก็คือตรงนี้แม่บ้านก็ใช้ได้นะครับเอาไปดูดความทำความสะอาดนะครับหรือว่าอย่างเงี้ยถ้าพื้นเปียกนะครับแม่บ้านก็สามารถใช้กับเราได้แล้วทีนี้เดี๋ยวลองดูนะครับครับก็พื้นก็เรียกว่าน้ำส่วนใหญ่หมดไปแต่ก็ต้องเช็ดอยู่ดีนะครับอันนี้เดี๋ยวนี้ผมจะลองดูดเพียวๆกันเลยดูนะครับหมดแล้วแป๊บเดียวสำหรับตัวระบายน้ำเขาก็อยู่ตรงนี้ก็เทได้เลยครับหรือว่าจะเทเลยก็ได้ครับเงี้ยเทแล้วก็เช็ดอย่างเงี้ยครับแล้วปล่อยให้ถังแห้งอย่างนี้จะดีกว่านะครับจะรักษาหรือว่ายืดอายุงานนะครับครับทีนี้เรามาถึงตัวหน้าที่ของตัวสวิตช์สำหรับออโต้กันนะครับแล้วก็เปิดมาที่ออโต้นะครับพอเปิดมาที่ออโต้เนี่ยเราจะใช้คู่กับพวกเครื่องมือของเราอย่างเช่นกรณีนี้ผมจะใช้กับตัดองศานะครับแล้วก็เอาปลั๊กของเลื่อยตัดองศานะครับ
มาเสียบเข้ากับตัวเขาจะมีตัวสำหรับเสียบปลั๊กของเขาอยู่แล้วนะครับแบบนี้แต่เราต้องเป็นปลั๊กแบบกลมนะครับเสียบเข้าไปนะครับอย่างเงี้ยครับนี่นะครับครับแต่ว่าถ้าท่านมีปลั๊กเป็นแบบนี้นะครับอย่างเช่นพวกตัวบ้านเราจะเป็นปลั๊กแบนก็จะเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับตัวนี้เข้าไม่ได้ท่านก็มีอะแดปเตอร์แบบนี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับเสียบเข้าไปซึ่งของผมก็มีนะครับตัวนี้85 บาทเสียบเข้าไปนะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาปลั๊กของเครื่องดูดฝุ่นเราเนี่ยนะครับเสียบกับปลั๊กบ้านเรานะครับไฟ220ธรรมดาเนี่ยครับพอเราเปิดเครื่องนะครับเครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานเลยนะครับเสร็จแล้วพอเราปิดเครื่องเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นก็จะหน่วงต่อไปอีกประมาณ 5-6 วินาทีนะครับเพราะว่าบางทีเราตัดเนี่ยเครื่องฝุ่นยังค้างอยู่ในเครื่องนะครับเมื่อเราหยุดแล้วเนี่ยแต่ว่าเครื่องดูดฝุ่นยังดูดต่อเนื่องไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องดูนะครับนะครับเขาก็จะหน่วงอยู่ปิดเครื่องแล้วนะครับหน่วงเนี่ยนะครับแล้วก็จะปิดเองออโต้ปิดเองนะครับเดี๋ยวผมลองดูดอีกทีนะครับเปิดเครื่องแล้วดูดนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับครับสำหรับตัวหัวดูดฝุ่นที่เล็กเนี่ยก็จะเหมาะกับพวกกลุ่มที่เป็นเนี้ยแหละครับ power tool ทั้งหลายที่เป็นกลุ่มหัวเล็กเนี่ยครับทีนี้เราก็ใช้ตัวหัวอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับที่มีมาอยู่แล้วเนี่ยครับใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเป็นยางนะครับตรงนี้ก็แน่นนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้จ้ำเข้าไปอีกทีนะครับอย่างเงี้ยครับแค่นี้แน่นแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับครับหรือว่าจะเป็นเนี่ยรถถังนะครับบางทีท่านที่ขัดแล้วฝุ่นเต็มบ่อยถุงเนี่ยนะครับก็ถอดออกได้เลยนะครับพอเราถอดหัวตรงเนี้ยเขาก็เสียบไปได้เลยนะครับตรงนี้เท่ากันพอดีนะครับเนี่ยนะครับแต่ว่าเราต้องเสียบกับอะแดปเตอร์นะครับนี่ครับอันนี้เดี๋ยวเราขัดจริงกันเลยนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มด้วยวงเดือนเนี่ยอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับของทุกยี่ห้อสามารถเอาไปปรับกันนะครับทีนี้ถ้าเราจะใช้ตัวนี้แต่อย่างกรณีสแตนเลสเนี่ยหัวปลั๊กเขาจะเป็นหัวกลมอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ครับเสียบเข้าไปได้เลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็เสียบเข้าไปกับตัวนี้เนี่ยแหละครับเอาละครับทีนี้ก็อยู่แล้วอันนี้ก็ท่านจะตัดงานหรือว่าอะไรก็ได้เลยอันนี้หยุดแล้วครับนี่แหละครับเพราะว่าบางทีเครื่องยังไม่หยุดนะครับเครื่องยังไปต่ออีกนิดนึงเขาก็เลยต้องดึงหน่วงเอาไว้เพื่อให้ฝุ่นนั้นเก็บจนเกลี้ยงนะครับหรือว่าจะเป็นบิสกิตจอยเตอร์นะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเราก็ใช้ท่อตัวนี้เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ตัวเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยครับก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วสำหรับไฮไลท์เลยนะครับก็คือตัวสแตนเลสเนี่ยซึ่งมีจำหน่ายไปเยอะมากแล้วหัวดูดฝุ่นเนี่ยโอกาสที่จะเจอ4 นิ้วแล้วมาลดตรงเนี้ยมันหายากมากนะครับเผอิญจริงๆที่ว่าหัวตรงนี้นะครับเข้ากับตัวเครื่องดูดฝุ่นของตัวสแตนเลสได้พอดีเลยครับเนี่ยครับพอดีเลยแล้วหัวตรงนี้ของสแตนเลสก็เป็นหัวแบบกลมพอดีเหมือนกันนะครับสามารถเสียบเข้าได้เลยนะครับไม่ต้องแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับอย่างนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องดูนะครับหรือว่าจะเป็นตัวลักสเตอร์นี่ก็พอดีเช่นกันนะครับเนี่ยพอดีเลยแต่ว่าตัวหัวนี่อาจจะต้องมีอะแดปเตอร์สักหน่อยนะครับตรงนี้หัวก็เป็นแบบแบนมานะครับอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นฉลุหรือว่าสกอร์ซอตัวเจม่าเนี่ยนะครับก็หัวเขาเป็นอย่างนี้นะครับเสียบได้เลยมีตัวนี้ให้มาอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เสียบเข้าไปกับของเรานะครับเสร็จแล้วหัวก็เสียบเข้ากับตัวของเขาอย่างนี้เลยใช้ได้ส่วนปลั๊กก็เป็นปลั๊กกลมอยู่แล้วไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ใดๆทั้งสิ้นใช้ได้เลยนะครับตัวนี้
ครับหรือว่าจะเป็นเราเตอร์เจม่าก็ได้นะครับเราเตอร์เจม่านี่หัวเขาเป็นหัวกลมอย่างที่ว่าแล้วนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องใช้เสียบได้เลยนะครับเจม่าเนี่ยนะครับเราเตอร์นะครับตัวตัดองศา12นิ้วเจม่าเนี่ยเขาก็จะมีตัวปลั๊กตรงนี้อยู่แล้วนะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับส่วนตรงท้ายนะครับตรงนี้นะครับเราดึงตรงนี้ออกนะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะรวมนิดนึงท่านก็ใช้เทปนะครับตัวนี้เทปพันสายไฟแล้วเนี่ยนะครับพันจะช่วยได้นะครับสำหรับกลุ่มที่เป็นเครื่องขัดพวกนี้นะครับของเจม่าเนี่ยตัวปลั๊กของเจม่าทุกตัวรองรับหมดเลยนะครับเป็นปลั๊กกลมแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าตรงนี้หัวจะเป็นหัวใหญ่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีอะแดปเตอร์ย่อลงมานิดนึงเหมือนกันนะครับตัวแบนซอตัว9นิ้วซึ่งเป็นจำหน่ายไปเยอะถ้าท่านจะใช้ก็ใช้ได้แต่จริงๆเนี่ยผมจะมีนำเข้าตัวอะแดปเตอร์นี่มาอีกนะครับมาจำหน่ายมีราคาย่อมเยาไม่แพงนะครับเดี๋ยวตัวนี้ติดตามกันหรือว่าถ้าใครจะใช้ท่อ PVC หรือว่าตัวในบ้านเราไปก่อนก็ทำได้นะครับดัดแปลงกันนิดนึงนะครับครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้คิดว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับออโต้เครื่องดูดฝุ่นออโต้เป็นทั้งเปียกและแห้งเนี่ยนะครับสำหรับราคาตอนนี้ก็ 3,950 รวมส่งนะครับแล้วถ้ามาหน้าร้านก็ลดเหลือ 3,700 นะครับคิดว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเครื่องดูดฝุ่นอีกรุ่นนี้รุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม